จากเรื่องราวของอิสราเอลเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของยูเครนกับรัสเซียกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นวโลดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำยูเครนนั้นได้ลงนามในกฎหมายที่ปรับลดอายุการเข้ารับการเกณฑ์ทหารลงจากเดิมเนี่ยครับว่าคนที่อายุ27ปีจะต้องไปเกณฑ์ทหารตอนนี้ปรับมาเหลืออายุ25ปีนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งการลงนามนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการประกาศไว้บนเว็บไซต์ของรัฐสภายูเครนเป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคุณผู้ชมผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภายูเครนมาแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี2566แต่ว่าเซเลนกี้เนี่ยไม่ยอมลงนามนะครับซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าสาเหตุใดทำไมอยู่ๆนั้นเซเลนกี้ได้ลงนามในกฎหมายฉบับนี้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านในส่วนของกองทัพของยูเครนนั้นเนี่ยออกมาบอกนะว่าพวกเขากำลังต้องการทหารเนี่ยเพิ่มอีกประมาณสัก500,000 นายนะครับซึ่งในการที่จะรับมือกับทางด้านรัสเซียที่มองกันว่ารัสเซียนั้นเนี่ยจะบุกใหญ่ใส่ยูเครนอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับนอกจากนั้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเซเลนกี้กล่าวอ้างนะครับว่ามีทหารยูเครนเนี่ยเสียชีวิตไปราวๆ 31,000 นายด้วยกันนอกจากนั้นเนี่ยครับทางตะวันตกนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูเครนน่าจะเสียทหารไปเนี่ยราวๆ 70,000 นายและได้รับบาดเจ็บอีก 120,000 นายซึ่งเซเลนกี้นั้นก็บอกว่าตอนนี้มีความจำเป็นในการที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนทหารเนี่ยครับในการที่จะเอาทหารใหม่เข้าไปประจำการแทนทหารเก่าที่กรำศึกมานานกว่า2ปีในขณะเดียวกันนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศของนาโต้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการประชุมกัน2วัน3และ4เมษายนนะครับที่ประเทศเบลเยียมนะครับที่กรุงบรัสเซลส์นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของการสนับสนุนยูเครนในระยะยาวแล้วก็มีการเสนอจากทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ที่มีการตั้งกองทุนมูลค่า100,000 ล้านยูโรเป็นระยะเวลา5ปีเพื่อสนับสนุนยูเครนครับถ้าพูดถึงยูเครนแล้วนะคะอีกฝากหนึ่งก็คือรัสเซียนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของทหารเนี่ยปรากฏว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียมีการเปิดเผยนะคะว่านับตั้งแต่ผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้มีการต้อนรับแล้วก็ต้องการทหารใหม่เนี่ยเข้ามาร่วมกองทัพอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่3แล้วปรากฏว่ามีพลเรือนค่ะเซ็นสัญญาเข้าเป็นทหารในกองทัพแล้วมากกว่า 100,000 คนในปีนี้และเฉพาะช่วง10 วันหลังจากที่เกิดเหตุกราดยิงนะคะหรือว่าการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นที่โคคัสซิตี้ฮอลล์เนี่ยปรากฏว่ามีพลเรือนเนี่ยมาสมัครเป็นทหารเพิ่มขึ้นอีก 16,000 นายด้วยกันจุดคัดกรองต่างๆตามเมืองของรัสเซียณวันนี้ผู้สมัครส่วนใหญ่ที่เป็นพลเรือนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าต้องการจะแก้แค้นกับกลุ่มผู้ที่เข้ามาก่อการร้ายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าการกระทำนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าไปดูในเมืองต่างๆของรัสเซียเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำของรัสเซียได้มีการสั่งการให้มีการติดโปสเตอร์ยกย่องทหารที่สู้รบในยูเครนว่าเป็นคนรักชาติแล้วก็เป็นวีรบุรุษแล้วก็อีกหนึ่งแรงจูงใจก็คือเรื่องของเงินเดือนที่สูงกว่าค่าแรงจากการประกอบอาชีพทั่วไปขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียอย่างเซอร์เกย์ ชอยกูเคยระบุตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาว่ารัสเซียจะมีการเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพด้วยการจัดตั้ง2กองทัพติดอาวุธร่วม14กองพลและก็16กองพลน้อยภายในสิ้นปีนี้ด้วยค่ะครับคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีการออกมารายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียนั้นเนี่ยจะเกณฑ์ทหารเพิ่มปีนี้ประมาณ 150,000 คนนะครับเพื่อไปสับเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็ไปตั้งกองพลที่ว่าก็คือกองทัพติดอาวุธร่วม14กองพลกับอีก16กองพลน้อยเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นอาจจะไม่ต้องเกณฑ์แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีคนเข้ามาสมัครอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วง10 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีคนมาสมัครถึง 16,000 คนนะครับรวมแล้ว3 เดือนที่ผ่านมานั้นมีคนมาสมัครเป็นทหารของรัสเซียแล้วเนี่ยกว่า 100,000 คนด้วยกันนะครับในขณะที่ทางด้านสำนักงานอัยการสูงสุดของรัสเซียได้ส่งคำขออย่างเป็นทางการไปยัง4 ประเทศตะวันตกนะครับได้แก่สหรัฐอเมริกาเยอรมนีฝรั่งเศสและไซปรัสเพื่อเรียกร้องให้ประเทศเหล่านั้นสอบสวนการโจมตีของผู้ก่อการร้ายต่อรัสเซียนะครับทางสำนักงานอัยการสูงสุดมีความหวังว่าทางการใน4 ประเทศนี้จะปฏิบัติตามคำร้องขอของรัสเซียและปฏิบัติตามพันธกรณีที่ได้รับมอบหมายภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศทั้งนี้อนุสัญญาระหว่างประเทศนั้นมีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการปราบปรามการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้ายในปี 1999 และอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการปราบปรามการวางระเบิดของผู้ก่อการร้ายปี 1997 ซึ่งสำหรับการดำเนินการนี้ก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องของเจ้าหน้าที่หลายคนของสภาล่างเพื่อให้มีการสอบสวนถึงความเป็นไปได้ที่บุคคลและองค์กรต่างประเทศจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการโจมตีของผู้ก่อการร้ายรวมถึงการก่อวินาศกรรมท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมทั้ง2 ท่ออีกด้วยสำหรับในส่วนท้ายของการเรียกร้องนี้ได้มีการแสดงหลักฐานที่ชี้เป้าไปที่บุคคลและองค์กรจำนวนหนึ่งที่เชื่อว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการการจัดหาเงินทุนและปกปิดการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในรัสเซีย
ซึ่งได้มีการอ้างว่าสหรัฐและพันธมิตรได้ดำเนินการโจมตีต่อรัสเซียแล้วโบยไประบุว่าเป็นการกระทำของผู้ก่อการร้ายเช่นในแบบกลุ่มของก่อการร้ายรัฐอิสลามหรือว่า IS เป็นต้นนะครับทั้งนี้ข้อเรียกร้องของสำนักงานอัยการสูงสุดของรัสเซียนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นในโครคัสซิตี้ฮอลล์ที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า140รายและมีผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมไปแล้วหลายคนซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงรัสเซียสันนิษฐานว่าสหรัฐอังกฤษและยูเครนอาจมีส่วนร่วมในเรื่องนี้นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเหตุก่อวินาศกรรมท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม1และนอร์ดสตรีม2เมื่อเดือนกันยายนปี2565ซึ่งทางรัสเซียก็อ้างว่ามีหลักฐานบ่งชี้ไปถึงสหรัฐและอังกฤษว่าอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้เช่นเดียวกันซึ่งทางตะวันตกก็ได้เลี่ยงที่จะสอบสวนหาผู้กระทำผิดอย่างแท้จริงครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างทางการรัสเซียแล้วก็ทางการเมียนมานะคะนับตั้งแต่ที่ได้มีประเด็นเรื่องของการพบปะพูดคุยหารือกันระหว่างผู้นำเมียนมาแล้วก็ผู้นำของรัสเซียเนี่ยปรากฏว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับรัสเซียนั้นมีการปรับปรุงดีขึ้นตามรายงานของ International Crisis Group นะคะที่บอกว่าวันนี้เองเนี่ยรัสเซียกับเมียนมาได้มีการลงนามในข้อตกลงระหว่างรัฐบาลตั้งแต่ปี 2565ในเรื่องของการร่วมมือการใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในวัตถุประสงค์เพื่อหาสันติหรือว่าเพื่อสันติวิธีแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการประชุมที่ผ่านมาด้วยนอกจากนี้รัฐบาลของเมียนมาเองเนี่ยยังมีการซื้อเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขับไล่และก็เครื่องบินฝึกจากทางการของรัสเซียด้วยนะคะเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี2565ทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเดินทางไปที่เมียนมาแล้วก็ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันว่าทั้งสองประเทศนั้นจะร่วมมือกันในภาคการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแล้วก็ณวันนี้เองเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงที่จะทำให้ทั้งสองประเทศนั้นสามารถชำระค่าน้ำมันในสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองก็คือจาร์ดเมียนมาแล้วก็รูเบิลของรัสเซียค่ะครับในขณะที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ไต้หวันนั้นเนี่ยครับตัวเลขล่าสุดนั้นก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย9รายนะครับและผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 1,000 รายส่วนคนงานนะครับที่ติดอยู่ในอุโมงค์ต่างๆในเมืองฮาวาเหลียนนั้นเนี่ย75 คนตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือแล้วนะครับแต่ยังคงมีผู้ติดค้างอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับที่ยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้อีกประมาณ137 คนรวมถึงของพนักงานของโรงเรียนเนี่ยครับประมาณ50 คนซึ่งกำลังเดินทางกับรถมินิบัส4 คันก่อนจะขาดการติดต่อนะครับผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ติดอยู่ในอุโมงค์เนี่ยนะครับในเมืองฮาวาเหลียนเนี่ยโดย60 คนติดอยู่ในอุโมงค์จินเหวินนะครับอุโมงค์ลอดภูเขาความยาว400 เมตรเป็นหนึ่งในถนนสาย10 สายที่เชื่อมต่อกับทางหลวงฮัววานะครับซึ่งชื่อว่าถนนที่อันตรายที่สุดของไต้หวันเนื่องจากว่าตั้งอยู่ระหว่างทะเลและก็ภูเขานั่นเองนะครับแล้วก็ชายชาวเยอรมนีอีก2 คนที่ติดอยู่ในอุโมงค์แห่งที่3ในเมืองฮาวาเหลียนก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วเจ้าหน้าที่ยังช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีก12 คนรวมถึงชาวแคนาดาอีก2 คนที่ติดอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทลูเกอร์หรือว่าเรียกกันว่าทาโรโกะได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นคนงาน70 คนติดอยู่ในเหมืองหิน2 แห่งในเมืองฮาวาเหลียนหลังจากเกิดแผ่นดินไหวโดย64 คนนั้นอยู่ที่เมืองเฮอปิงส่วน 6-7 คนนั้นติดอยู่ในเหมืองจงเหอเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตอนนี้ทั้งหมดปลอดภัยและกำลังให้การช่วยเหลือนะครับ